ไม่น่าต่ำกว่า20 โลเราไปไหนกันครับเราจะไปท่าพญานครจริงๆแล้วมันสามารถเดินข้ามเขาได้แต่ว่าเราเปลี่ยนวิธีสบายก็ไม่รู้ขึ้นเรืออ้อม5 นาทีดูสัมภาระนี่คือ1 คืนเท่านั้นนี่มาถึงก็มีเจ้าหน้าที่มารอต้อนรับวันนี้เป็นวันธรรมดาคนน้อยมากเลยโดยเฉพาะพื้นที่ดูสะอาดมากเลยที่เนี่ยนี่เราก็เดินมาเข้าห้องน้ำก่อนที่จะขึ้นไปที่ถ้ำพญานครนี่ของผู้ชายนี่น่าจะเป็นที่ฟังอาบน้ำนี่มองไปอย่างนี้อันนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปที่ถ้ำพญานครพอใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะประมาณครึ่งชั่วโมงจริงๆคือเราย่นระยะเวลาใช่ป่ะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราเดินจากฝั่งตรงเขานะมันจะไกลกว่านี้ใช่ป่ะใช่เพิ่มอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งซึ่งทันผ่านประสบการณ์มาแล้วที่นี่สมัยเมื่อกำลังวัยรุ่นชีกว่าน้อยหนาใหม่ๆไม่ทำอีกแล้วทำอีกแล้วนี่เดินผ่านดงสนยังไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยนี่ยังตอนเย็นอยู่เลยนะยังไม่มืดเลยจากจุดนี้เราก็จะเริ่มเดินขึ้นเขาไปถ้ำพญานครตอนนี้ต้องถ่ายไว้ก่อนที่เรายังมีแรงพูดอยู่โอ้ยเฮ้ยแม่งชันนะเนี่ยมาถึงเนี่ยใครไม่ฟิตก็ผมเลยว่าเหนื่อยที่ทางชันใช้ได้เลยอันเนี้ยระยะทาง430 เมตรดูหน้านี่แต่ในกล้องไม่ค่อยรู้สึกอะสิโอ้ยอย่าบอกว่าใครที่อายุน้อยๆมาเที่ยวดีแล้วถ้าแก่มากกว่านี้ขึ้นไม่ไหวไม่พูดละพูดยังเหนื่อยตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักครึ่งทางวิวสวยมากนี่คิดผิดมากเลยเนี่ยที่ถอดขากางเกงเป็นขาสั้นมาขึ้นมาเดินบนเขายุงเยอะจริงๆอ่ะไม่ไหวเลยอ่ะเดินลงนะทีเนี้ยเดินลงติดใจไหมครับแม่ลงตรงนี้ก็ถึงแล้วนี่ครับตรงนี้สวยเลยตรงนี้สวยเลยความรู้สึกพอตอนลงมาเนี่ยเหมือนกับอยู่ในอุโมงค์ที่ทะลุเข้าป่าล้านปีนะเนี่ยเป็นป่าดึกดำบรรพ์เลยโอ้ยสวยมากอ่ะไม่น่าเชื่อว่าจะมาสร้างอยู่ในนี้ได้นี่พอเห็นลงมาแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าจะสร้างเรือนพับพาอยู่ในนี้แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าในหลวงจะเสด็จลงมาที่นี่เพราะมันเดินมาแล้วมันยากมากเลยนะกว่าจะเดินมาลงวันนี้ได้มันเหนื่อยมากอะแต่บอกว่าเข้ามาแล้วว้าวจริงอันนี้เรากลับกันดีกว่าเดี๋ยวถ้ามืดจะลงลำบากจบดูเหงื่อที่ตัวเสื้อสีฟ้าอ่อนกันเป็นสีฟ้าเข้มลงมาถึงแดดก็ล่มพอดีเมื่อยครับคนกลางไม่ได้อกขาแต่เมื่อยเมย์
รั้งแรกกับการมากางเต็นท์ริมทะเลนี่บรรยากาศกางเต็นท์แต่ว่าฝนตกนะตอนนี้โปรยๆ ทดลองเต็นท์ไงจะได้รู้ว่าเต็นท์เนี่ยเรากันฝนได้ดีแค่ไหนโอ้โหตรงนั้นมาเยอะเลยนี่หว่าตรงนู้นเห็นป่ะนั่นขาวจั๊วเลยมันกำลังมาหาเราตอนนี้ก็ฝนตกแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยต้องหลบเข้ามาในเต็นท์ก่อนสรุปว่าพี่จะขอใส่ขายกางเกงก่อนนะไม่ไหวยุงเยอะมากเลยกางเกงตัวนี้มันสามารถประกอบได้นี่ตอนแรกเนี่ยเราสั่งข้าวไปแล้วนะเพราะว่าร้านอาหารที่นี่ปิด5 โมงเย็นแต่พอเดินมาที่เต็นท์เท่านั้นแหละฝนตกตอนนี้ก็เลยมาหลบอยู่ในเต็นท์ฝนเริ่มบางลงแต่ก็ยังไม่หยุดแต่ก็ดีได้ทดสอบเต็นท์ตัวนี้ไปในตัวเลยเพราะว่าตัวนี้ยังไม่เคยใช้ครบนะวันนี้ทั้งขึ้นเรือปีนเขากางเต็นท์แดดออกฝนตกแบบว่าหิมะคงไม่ตกนะนี่กระเป๋าเราทิ้งไว้ข้างนอกกันนะดีที่เป็นกันฝน ไม่ไหวบอกไหว สภาพแคมป์ตอนนี้เยี่ยมไปเลยภาพในหัวเราคือจะมานั่งชิลริมทะเลภาพความจริงคือเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ลองก่อนเนี่ยเวลาไปใช้จริงมันจะไม่เวิร์กแล้วดูเมฆตรงนู้นนะดำมีงำอยู่เลยข้างด้านหลังนะ สภาพการกินอาหารกินไปตบยุงไปยังดูอ่ะดูหาดูแต่ละคนดิ้นไปดิ้นมาดิ้นนี่กับข้าวที่นี่ดีนะอร่อยทุกอย่างกะเพราปลาหมึกกุ้ง คือมันทอด แบ่งทอดไข่เจียวหมูสับไข่ดาวปลาสามโลมีทุกอย่าง ต้องยืนกินนะฮะ เงินกิน เพราะขาต้องแดนไปด้วย เป็นค็อกเทล เป็นสไตล์ เหมือนว่าไป ต้องขยับด้วยนะ โต๊ะเต็ม ขยับไปเรื่อย คือเหมือนแบบเป็นคนมีดนตรีในหัวใจ อาหารเมียกองเลยนี่ก็แมลงวัน ๆโคตรเยอะคือหลังจากฝนไปฟ้าก็เปิดแป๊บเดียวตกประมาณ1 ชั่วโมงได้นะแต่ตอนนี้อากาศเย็นสบายตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมาแคมป์ดูวิวซิบอกเลยว่าตอนนี้เราเหมือนทหารหนีทัพกลับบ้าน แพ้เป็นการเที่ยวที่พ่ายแพ้ยุง ยอมแพ้ ทุกคนยอมกลับบ้าน คิดดูต้องหนักขนาดไหนถึงทุกคนถึงยอมกลับบ้านถือกระเป๋ากลับบ้านตอนนี้ขึ้นเรือกลับบ้านอ่ะ สุดยอด ไม่ใช่แบบว่าเราจะไปเดินขึ้นรถด้วยนะ เราต้องข้ามเรือไปก่อนนะตอนมืดตอนนี้ เป็นทริปประวัติศาสตร์ ที่ต้องจดจำนี่ดั่งไวกิ้งหนีครับนี่เรือขอออกรอบพิเศษครับ บายบาย เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้ ไม่แข็งแรงก็กลับไป ดังคำโบราณที่บอกว่ายุงหามเนี่ยอันนี้เรียกว่ายุงหามจริงๆ เพราะว่ายุงมันแบบมันมาทุกทิศทางอ่ะมันไม่สามารถจะหลบมันได้ แล้วยุงป่าเนี่ยคือมันเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ปักเลยนะปักนี่ดิ้นก็ไม่หลุดคือต้องตีให้มันตายอย่างเดียว ตอนนี้ก็กลับมาขึ้นรถเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เวลล่าเนวาน่าที่ประจวบนะครับวิ่งอีกประมาณ1 ชั่วโมงแต่ในสุดเราก็สามารถกลับออกมาได้ถ้าอยู่